นิทานเรื่องหนูน้อยหมวกแดงกาลครั้งหนึ่งณหมู่บ้านที่แสนอบอุ่นมีเด็กหญิงหน้าตาน่ารักนั่งเล่นดูคุณแม่ทำอาหารอยู่ในครัวเพื่อนบ้านทุกคนต่างพากันเรียกเธอว่าหนูน้อยหมวกแดงตามสีของหมวกที่เธอใส่ประจำและวันนี้เธอก็ได้รับคำสั่งจากคุณแม่ให้นำอาหารและขนมไปเยี่ยมคุณยายซึ่งอาศัยอยู่ข้างๆบ้านเอาตะกร้านี้ไปส่งให้ถึงมือคุณยายนะจ๊ะแล้วก็รีบไปรีบกลับอย่าไปเที่ยวเล่นทะเลทลายที่ไหนไกลนะอย่าพูดกับคนแปลกหน้าด้วยล่ะเข้าใจไหมคุณแม่คนสวยกำชับด้วยความเป็นห่วงลูกสาวตัวน้อยก็ตอบรับและสัญญาแล้วออกจากบ้านไปอย่างร่าเริงในระหว่างทางไปบ้านคุณยายบังเอิญมีหมาป่าเจ้าเร่ห์เดินมาพบกับหนูน้อยหมวกแดงจึงเข้าไปทักทายหวังจับเด็กหญิงทำเป็นอาหารมื้อเย็นสวัสดีจ้ะสาวน้อยมาทำอะไรในป่าตรงนี้คนเดียวหรือจ๊ะอ๋อหนูกำลังไปเยี่ยมคุณยายที่หมู่บ้านข้างๆนี่เองค่ะหนูน้อยหมวกแดงตอบอย่างเป็นมิตรแต่กลับทำให้เจ้าหมาป่าแอบคิดอุบายล่อลวงหวังจับคุณยายของเธอเป็นเหยื่อด้วยอีกคนแต่ว่าสาวน้อยเอาตะกร้าเล็กๆไปแค่นี้คุณยายเสียใจแย่เลยฉันว่าเราไปเก็บดอกไม้สวยๆมาเป็นของขวัญเพิ่มกันเถอะหมาป่าชักชวนให้หนูน้อยหมวกแดงออกนอกเส้นทางมันจะได้รีบตรงไปกินคุณยายก่อนและดักรอหนูน้อยหมวกแดงที่บ้านนั้นเลยโชคไม่ดีที่หนูน้อยหมวกแดงหลงเชื่อคำชวนและหันไปเก็บดอกไม้และเดินเล่นอย่างเพลิดเพลินจนลืมเวลาทั้งคำตักเตือนของคุณแม่ไปหมดสิ้นกระทั่งเจ้าหมาป่าเดินทางไปถึงหมู่บ้านข้างๆแล้วจับตัวคุณยายซ่อนเอาไว้ในตู้ก่อนนำเสื้อผ้ามาใส่เพื่อปลอมตัวเป็นคุณยายนอนป่วยอยู่บนเตียงรอให้หนูน้อยหมวกแดงมาถึงแล้วจับกินทั้งยายทั้งหลานพร้อมกันทีเดียวเมื่อหนูน้อยหมวกแดงรู้ตัวว่าทำผิดคำสั่งของคุณแม่ก็รีบวิ่งไปหาคุณยายที่บ้านทันทีแต่กลับพบว่าคุณยายมีท่าทางและหน้าตาแปลกประหลาดไปจากเดิมคุณยายคะทำไมคุณยายต้องนอนคลุมโปงด้วยล่ะคะหนูน้อยถามด้วยความสงสัยยายไม่สบายยายเลยหนาวจะหลานหมาป่าดัดเสียงตอบคุณยายคะทำไมเสียงคุณยายแปลกๆจังเลยคะหนูน้อยถามอีกครั้งยายเจ็บคอไอหนักมากเสียงเลยเพี้ยนไปหน่อยจะหลานหมาป่าตอบพร้อมแกล้งทำเป็นไอเคาะแค่ทำให้หนูน้อยหมวกแดงสังเกตเห็นเขี้ยวแหลมในคุณยายเอ๊ะคุณยายคะทำไมคุณยายถึงมีเขี้ยวยาวขนาดนั้นล่ะคะหนูน้อยหมวกแดงถามแล้วค่อยๆเดินถอยออกมาเพราะรู้สึกไม่ปลอดภัยก็เพราะมีเขี้ยวไว้จับหลานกินไงล่ะเจ้าหนูน้อยหมาป่าไม่เสแสร้งใจดีอีกต่อไปพร้อมกระโจนมาตะครุบตัวหนูน้อยอย่างเกี้ยวกาดแต่ที่โชคดีเสียงกรี๊ดของหนูน้อยดังไปถึงนายพรานหนุ่ม2 คนที่ผ่านมาพอดีปังปังปังเสียงปืนดังขึ้น3 นัดพร้อมกับร่างหมาป่าที่ดิ้นรนอย่างเจ็บปวดนายพรานหนุ่มบุกเข้ามาช่วยชีวิตหนูน้อยหมวกแดงและพาคุณยายออกจากตู้เสื้อผ้าอย่างปลอดภัยหนูน้อยหมวกแดงสารภาพความผิดและขอโทษคุณยายที่ตัวเองทะเลทลายจนได้รับอันตรายทั้งคู่ยายไม่โกรธอะไรหรอกจ้ะแค่หนูไม่เป็นอะไรก็พอแล้วแต่ต้องสัญญากับยายก่อนนะว่าอย่าไปเชื่อฟังคนแปลกหน้าไม่เล่นซนจนลืมเวลาแบบคราวนี้อีกหนูน้อยหมวกแดงพยักหน้ารับคำพอคุณยายเห็นดังนั้นก็ยิ้มรับและเลี้ยงอาหารมื้ออร่อยให้ในายพรานแทนคำขอบคุณก่อนทั้งสองจะพาหนูน้อยหมวกแดงกลับสู่อ้อมกอดของแม่ที่บ้านโดยสวัสดิภาพก็จบไปแล้วนะคะกับการเล่านิทานครั้งนี้นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่าเด็กๆควรมีวินัยในตนเองและเชื่อฟังคำสั่งสอนรวมถึงคำแนะนำของคุณพ่อคุณแม่
ถ้าได้รับอนุญาตให้ออกจากบ้านแล้วก็ไม่ควรทะเลทลายไปไหนจนมืดค่ำและควรกลับบ้านให้ตรงเวลาที่กำหนดที่สำคัญพยายามหลีกเลี่ยงไม่คุยหรือรับของจากคนแปลกหน้าโดยเด็ดขาดเพราะพวกเขาอาจจะเป็นคนไม่ดีและหวังขโมยทรัพย์สินเงินทองหรือทำร้ายร่างกายแล้วเป็นอันตรายต่อชีวิตเหมือนเจ้าหมาป่าเจ้าเล่ห์ที่คิดวางแผนกินหนูน้อยหมวกแดงเป็นอาหารแต่ถ้าเผลอทำตัวผิดไปก็ต้องรู้จักขอโทษขอโพยเอาความผิดพลาดมาเป็นบทเรียนและอย่ากลับไปทำซ้ำอีกนะคะนิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่าเด็กๆควรมีวินัยในตนเองและเชื่อฟังคำสั่งสอนรวมถึงคำแนะนำของคุณพ่อคุณแม่ถ้าได้รับอนุญาตให้ออกไปข้างนอกแล้วก็ไม่ควรทะเลทลายไปไหนไกลจนมืดค่ำและควรกลับบ้านให้ตรงเวลาที่กำหนดที่สำคัญพยายามหลีกเลี่ยงไม่คุยหรือรับของจากคนแปลกหน้าโดยเด็ดขาดเพราะพวกเขาอาจเป็นคนไม่ดีที่หวังขโมยทรัพย์สินเงินทองหรือทำร้ายร่างกายแล้วเป็นอันตรายต่อชีวิตเหมือนกับหมาป่าเจ้าเล่ห์ที่คิดวางแผนกินหนูน้อยหมวกแดงเป็นอาหารแต่ถ้าเผลอทำตัวผิดไปก็ต้องรู้จักขอโทษขอโพยเอาความผิดพลาดมาเป็นบทเรียนแล้วอย่ากลับไปทำซ้ำสองอีกนะคะจัดทำโดยนางสาวชธิดาพันแตงปวช.1 เลขที่ 25 สาขาธุรกิจค้าปลีก